ไม่กล้าปูพรมเพราะว่าซักทำความสะอาดยากนะคะยิ่งบ้านที่มีเด็กเล็กหรือว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมาดูคลิปนี้เลยค่ะเผื่อจะเปลี่ยนใจที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นเครื่องดูดฝุ่นขจัดคราบบนพรมนะคะของ Hoover รุ่น Power Dash Pet รุ่นนี้เนี่ยพลังดูดแรงเพิ่มขึ้น2เท่าเลยค่ะขจัดคราบหนักได้ดีกว่าเดิมแถมสายไฟมาให้ยาวมากวิธีใช้งานเนี่ยก็แค่เติมน้ำสะอาดลงไปที่ถังน้ำสะอาดตรงนี้นะคะเสียบปลั๊กและเหยียบตรงปุ่มสีเทาตรงนี้นะคะเพื่อดึงก้านจับลงมาและเหยียบกดปุ่มสีแดงอีกครั้งนะคะเพื่อเปิดเครื่องค่ะแค่เนี้ยก็สามารถดูดทำความสะอาดคราบได้แล้วค่ะเวลาที่เด็กๆทำน้ำขนมหกบนพรมนะคะหรือว่าสัตว์เลี้ยงฉี่หรือว่ามีขนสัตว์เลี้ยงติดอยู่ตามพรมนะคะเราก็สามารถใช้เจ้าฮูเวอร์เนี่ยมาทำความสะอาดได้แบบนี้เลยค่ะเห็นไหมคะทุกคนเขาดูดแรงมากจริงๆนะคะแป๊บเดียวเนี่ยคราบหลุดออกไปเลยค่ะตรงล้อเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะคะทำให้การเคลื่อนไหวเนี่ยไม่มีสะดุดเลยค่ะตรงหัวแปรงดูดเนี่ยออกแบบมาเพื่อดูดขนสัตว์โดยเฉพาะเลยค่ะพวกคราบหนักๆอย่างพวกดินโคลนเนี่ยก็สามารถดูดออกได้นะคะทุกคนมีเครื่องนี้ติดบ้านไว้นะคะพร้อมกลับมาใหม่ใส่ปิ้งเหมือนเดิมแล้วค่ะและการทำความสะอาดตัวเครื่องนะคะก็ไม่ยุ่งยากเลยแค่ถอดตรงถังน้ำเสียตรงนี้ออกไปนะแล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาดได้เลยค่ะโดยการเปิดจุกยางตรงนี้นะคะเทน้ำสกปรกออกแล้วก็เปิดน้ำสะอาดเข้าไปค่ะล้างทำความสะอาดแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะเป็นเครื่องที่เหมาะกับบ้านที่มีเด็กเล็กแล้วก็สัตว์เลี้ยงจริงๆค่ะแม่ทดลองใช้แล้วเนี่ยให้100 ดาวไปเลยประทับใจมาก